จุ่มลงไปนะครับหมุนสุดยกปากกาขึ้นนะครับปล่อยออก3 หยดก็หมุนดูดอากาศเข้าไปอย่างนี้หมุนดูดเข้าไปแต่เบาๆนะต้องติดนะครับทำหัวปากกาให้เรื่อยแล้วด้วย